ครับนี่ก็เรามาน้ำตกถ้ำบักเตลกันนะครับหัวหลวงเลยไม่แต่ก่อนเขาเรียกถ้ำบักเตลนะฮะถ้ำปูเตลเฮ้ยถ้ำปู่เตลครับมึงก็หันมาให้กูดูเลยกูเข้ากล้องเลยแค่หน้าตามึงเห็นไปเขาเบิ่งเลยอันนี้เราก็จะไปตรงที่ว่าจุดที่มันสูงเห็นเขาบอกว่ามันสวยนะครับเวลามองลงมาข้างล่างทำมาทางคนในที่แล้วเฮ้ยกูเฮ้ยทางไหนวะเฮ้ยถ้ำวะเฮ้ยแม่งมีถ้ำลงไปวะก็นี่อย่างเป็นเรื่องก้อยเลยใกล้จะถึงแล้วนะครับก็เขามาทางนี้แหละนี่ไงใกล้ถึงแล้วอันนี้ก็ทีมงานผมนะครับชูมือหน่อยครับผู้ชายหนุ่มงามด้วยเด้อนกอ่ะโดนเธอแล้วไม่เหยียบนี่ใกล้ถึงแล้วถึงแล้วครับพี่น้องทางไหนวะทางไหนดีวะไปนำไปก่อนในทางนี้นี่ฮะตามเขาบอกให้ตามพระเอกไปนะครับผมพระเอกเหี้ยอะไรแม่งหน้าตางี้วะนี่ครับของข้างบนฮะได้นี่คือจุดที่น้ำตกอยู่ข้างบนของถ้ำปู่เตลนะครับหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าห้วยหลวงนะครับนี่คือจุดที่อยู่ข้างบนนะว้าวทางนี้เฮ้ยทางนี้
เอาเราจะไปไงวะเนี่ยรองเท้าเปียกตายละเอาเปียกก็เปียกวะโอ้รองเท้าเปียกเลยครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่สูงๆนะครับเฮ้ยเขาลงตรงนี้นี่ว่านี่ครับจุดที่สูงนะครับโอ้โหเป็นไงครับเสียวไหมครับเสียวนะฮะแม้แต่คนถ่ายก็เสียวครับผมกูบอกเลยเฮียถ่ายรูปกูได้เลยจับหุ่นที่แล้วมึงยังมาไกลกูเพราะว่าเขาท่าพี่ท่าพี่มันฮะนะครับเดี๋ยวกูไปเจอเดี๋ยวให้กูตั้งสติก่อนให้กูตั้งสติก่อนโอ้สูงแรงหรอเอ้ยนี่ครับเป็นไงครับสูงนะครับนี่คือจุดที่ว่าน้ำตกจะไหลลงมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับนี่น้ำตกก็มีแค่นี้ครับมันไม่ใช่ช่วงหน้าฝนนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงหน้าฝนมันจะตกแรงนะครับโอ้เห็นข้างล่างก็เวียนหัวนะพอดีผมเป็นคนพอดีเป็นคนโรคกลัวความสูงนะครับก็สวัสดีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ